แบรี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแดงบอยเดอะซีรีส์ตอนแดงเป็นนางเอกแดงกับบอยเรียนอยู่โรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งงานโรงเรียนปีนี้ห้องของทั้งคู่วางแผนจะแสดงละครกันโดยมีตัวตั้งตัวตีคือนายคิวที่รับหน้าที่เป็นผู้กำกับเอาเพื่อนๆเรารู้ว่าพวกนายไม่อยากรับบทนางเอกกันเพราะงั้นเราจะให้จับฉลากแบ่งหน้าที่กันนะได้ทำพร็อพฮะเองล่ะได้อะไรไอ้แดง มีอะไรตลกนักหนาวะไอ้บอย ก็ใครจะไปคิดล่ะว่าคนที่ห่างไกลจากคำว่านางเอกที่สุดจะดันจับได้บทนางเอกน่ะใครบอกว่าข้าจะเล่นบทนี้วะยังไงข้าก็ไม่ยอมเป็นนางเอกหรอกเว้ยถ้าแดงไม่เล่นแล้วใครจะเล่นล่ะครับก็ไอเอนั่นไงมันหล่อสุดในห้องนี่เวลาแต่งหญิงต้องออกมาสวยแน่ๆเลยนะเว้ย ท่าทางมันจะไม่อยากเป็นจริงๆวะไอคิวปกติมันหมั่นไส้ความหล่อไอเอจะตายแต่นี่ยอมกัดฟันชมไอเอเลยนะเนี่ยก็ดีใจอยู่นะครับที่แดงคิดว่าผมหล่อนะแต่ผมจับได้บทพระเอกไปแล้วนะสิยังไงก็มีเอาเว้ยจับใหม่เลยเราเข้าใจนะว่าการเล่นประกบกับคนที่หล่อแบบเอนะมันยากคิวครับเบาๆหน่อยแดงคงไม่อยากเล่นเพราะแบบนี้ใช่ไหมล่ะว่าน่าเสียดายนะแต่ก็เข้าใจได้ใครมันจะไปกล้าเล่นล่ะเนาะหน่อยข้าเล่นก็ได้วะคนอย่างไอ้แดงไม่เคยกลัวใครหน้าไหนอยู่แล้วเว้ยตกหลุมพรางเขาง่ายๆอีกแล้วนะแดงเอ้ยการซ้อมละครวันแรกไงจ๊ะน้องสาวมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวจ๊ะมารอแฟนไปเที่ยวกับพี่ดีกว่านะจ๊ะก็บอกว่ารอแฟนอยู่ไงเฮ้ยหูหนวกแล้วไงวะช่วยอ่อนหวานหน่อยเถอะครับนางเอกของผมก็ดูเองแจกบทดิย้องกอดแบบนี้ดันให้มาเล่นเป็นตัวโกงทั้งที่มีคนที่เหมาะจะเล่นเป็นนักเลงมากกว่ายืนอยู่นี่ทั้งคนน่ะช่วยไม่ได้แฮะงั้นฝากด้วยนะบอยหมายถึงข้าโว้ยไอ้ผู้กำกับไงโยนบทนักเลงไปให้ไอ้บอยเฉยเลยวะก็บอยมันก็ลุคแบดเหมือนกันนี่นาและอีกอย่างบททั้งหมดสามารถสลับคนเล่นได้ยกเว้นบทนางเอกนะสิทำไมวะบทนี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเพราะไม่มีใครอยากเล่นน่ะคนแบบเองนี่ไม่เจ็บตัวสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะไอ้คิวซ้อมละครวันที่2ทำไมวันนี้ข้าต้องใส่วิกด้วยวะแค่ซ้อมไม่ใช่เหรอแล้วตั้งแต่เกิดมาแดงเคยไว้ผมยาวขนาดนี้ไหมล่ะครับจะไปเคยได้ไงวะร้อนตายชักก็นั่นไงถ้าแดงไม่ใส่วิกไว้ให้ชินกับการมีผมยาวตอนออก acting มันก็จะดูเก๊ๆกังๆผมเผ้าเข้าปากทิ่มหน้าทิ่มตามั่วไปหมดน่ะสิครับอย่างนี้นี่เองปกติเห็นเองทำตัวล่องลอยไปวันๆแต่พอเรื่องการแสดงนี่เองดูเอาจริงเอาจังหน้าดูเลยนี่หว่าก็หนึ่งในความฝันของเราก็คือการได้เป็นผู้กำกับนี่นาการได้กำกับละครงานโรงเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญของเราไงงั้นเหรอแต่ไอ้วิกบ้านี่มันก็ทั้งร้อนทั้งคันเลยนะเว้ย โทษทีนะแต่ข้าก็จะพยายามอดทนแล้วกันทางงานนี้มันสำคัญกับเองขนาดนั้นนะขอบคุณนะครับแดงเมื่อถึงเวลาซ้อมละครลำดวนรอพี่ทศนานไหมจ๊ะโอ๊ยทำไมทำแบบนี้ล่ะจ๊ะเหม็นขี้หน้าพี่ทศค่ะเอาหน้าไปไกลๆหน่อยสิคะอย่านอกบทสิครับนางเอกไม่เป็นไรครับผู้กำกับผมต่อบทได้มันจะมาไม้ไหนอีกวะลำดวนแพ้ท้องเหรอจ๊ะถึงเหม็นหน้าพี่แบบนี้น่ะปล่อยข้าสิวะไอ้คิว
ผมล้อเล่นไม่แกล้งแล้วครับไม่แกล้งแล้วใจเย็นๆก่อนนะแดงเป็นนางเอกต้องอ่อนหวานไงจำได้ไหมจำได้แต่บทของเองนี่มันอะไรวะลำดวนพี่ทศผมทองตาฟ้าขนาดนี้เนี่ยนะเองจะทำมนต์รักลูกครึ่งหรือวะจริงๆเราก็มีบทในใจอยู่2 เรื่องนั่นนะแดงอยากลองเล่นอีกเรื่องแทนไหมล่ะก็ดีเรื่องอะไรอ่ะเผื่ออีกเรื่องไม่มีบทนางเอกเจ้าหญิงผมแดงน่ะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกระจับไอ้แดงหน่อยไอ้คิวเอ็งวิ่งสุดท้ายก็เปลี่ยนมาเล่นเรื่องเจ้าหญิงผมแดงแทนค่ะและแล้วก็ถึงวันงานโรงเรียนอ้าวพี่โชมากับเขาด้วยเหรอครับเจ้าคิวมันวานให้พี่มาช่วยแต่งหน้าให้น่ะใช่พวกเสื้อผ้าที่ใช้แสดงนี่ก็ของพี่โชนะพี่เขาเรียนออกแบบแฟชั่นอยู่น่ะประหยัดค่าเช่าชุดไปได้เยอะเลยโหสุดยอดเลยครับแล้วพี่โชจะอยู่ดูด้วยไหมคงไม่ได้นะครับพี่ต้องไปทำธุระที่มหาลัยต่อแต่ฝากชวนถ่ายวิดีโอไว้ให้แล้วล่ะขอบคุณมากนะครับพี่ทั้งที่มีธุระต่อแต่ก็ยังอุตส่าห์มาให้น่ะไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อนน้องแดงพี่ทำได้อยู่แล้วเฮ้บอกแล้วไงว่าอย่ามาต้อเพื่อนผมเล่นน่ะอย่าลืมสิว่ากล่องเครื่องสำอางสุดแพงของพี่อยู่ในมือผมน่ะใครบอกว่าพี่มาเล่นๆนี่จริงจังมากนะยังไม่หยุดอีกโอ้อย่าทำเครื่องสำอางพี่ณหลังเวทีถ้ารู้ว่าต้องมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้ข้าคงโหวตให้เล่นมนต์รักลูกครึ่งอะไรนั่นดีกว่าอึดอัดชะมัดหน้าอดทนหน่อยนะครับบอยเดี๋ยวก็ได้แสดงแล้วใช่อดทนหน่อยสิวะบ่นมากเองมาลองใส่ชุดของข้าแทนไหมล่ะโอ้โหนั่นใช่แดงจริงๆหรอครับเนี่ยมองอะไรกันวะไม่เคยเห็นคนหรือไงไอ้แดงตัวจริงเสียงจริงนั่นแหละ นั่นสินะครับแดงครับแต่งออกมาสวยมากเลยนะจำแทบไม่ได้เลยถึงเองจะชมข้าก็ไม่ดีใจหรอกนะงั้นเหรอวะเอข้าเห็นแค่แมวตัวเดิมแค่ขนยาวขึ้นเท่านั้นแหละว่าไงนะเอาจะอาละวาดก็ระวังส้นสูงที่ใส่ด้วยนะเดี๋ยวก็ได้กลายเป็นแมวตกตึกหรอกไม่ได้ใส่สูงขนาดนั้นโว้ยต่อไปเป็นการแสดงของม.5/6 กับละครเวทีที่มีชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงผมแดงครับณอาณาจักรแห่งหนึ่งที่แสนสงบสุขที่ซึ่งมีองค์ราชาและราชินีผู้มีเส้นผมสีบรอนซ์อันงดงามแต่เจ้าหญิงกลับมีเส้นผมสีแดงดั่งเพลิงย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่องค์ราชินีทรงพระครรภ์ได้8 เดือนอยู่ๆพระนางก็มีอาการหนาวสั่นพระวรกายเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งองค์ราชาจึงสั่งให้นักเวทประจำพระราชวังทำพิธีขออำนาจคุ้มครองจากวิญญาณอัคคีซึ่งเป็นหนึ่งในเทพที่ผู้คนในอาณาจักรเคารพบูชาจากนั้นเจ้าหญิงก็ประสูติออกมาอย่างปลอดภัยพร้อมกับเส้นผมสีแดงดั่งเพลิงเอลินเดรียลูกแม่อยู่ที่นี่หรือเปล่าลูกข้าอยู่นี่ค่ะท่านแม่โหอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้วโว้ยอดทนไว้นะแดงผมเองก็อายไม่ต่างกันแม่แค่อยากจะถามเจ้าว่าอีก3 วันก็จะถึงวันเกิดครบอายุ18ของเจ้าแล้วเจ้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือไม่ข้าอยากให้อาณาจักรของเรากลับมาสงบสุขอีกครั้ง3 เดือนที่ผ่านมานี้ทั้งที่เป็นฤดูฝนแต่ฝนกลับไม่ตกเลยเกิดความแห้งแล้งไปทั่วประชาชนเดือดร้อนท่านพ่อเองก็ล้มป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุข้าทุกข์ใจยิ่งนักท่านแม่ท่านอยากจะช่วยอาณาจักรและองค์ราชาไหมล่ะเจ้าหญิงเอเลนเดรียมาทางนี้ลูกเจ้าเป็นใครเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรทหารอย่าให้มีการเลือดตกยางออกกันเลยพะยะค่ะองค์ราชินีถ้าเจ้าหญิงยอมมากับข้าดีๆฝนก็จะกลับมาตกตามฤดูกาลรวมถึงโรคประหลาดที่องค์ราชากำลังเป็นอยู่ก็จะหายไปด้วยนะ ว่าไงนะนี่เจ้าจะบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเจ้างั้นเหรอเจ้าเป็นใครกันแน่และต้องการอะไรจากข้าคือจอมเวทและราชาแห่งอาณาจักรมืดและสิ่งที่ข้าต้องการก็คือพลังของเทพอัคคีที่อยู่ในตัวของท่านยังไงล่ะเพราะที่ไหนมีไฟที่นั่นก็ย่อมต้องมีเงามืด
และยิ่งไฟนั้นมันทรงพลังเท่าไหร่ความมืดมันก็จะยิ่งทรงพลังมากเท่านั้นยังไงล่ะ นี่เจ้าสวยแล้วลืมบททำไงดีเอ๊ะไอคิวมันเขียนอะไรวะเก่งจริงหรออ้อนึกออกแล้วข้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของท่านจริงๆถ้าท่านมีพลังมากขนาดบันดาลให้เกิดความแห้งแล้งไปทั่วอาณาจักรของข้าได้ท่านก็คงสามารถใช้กำลังชิงตัวข้าไปได้อย่างง่ายดายไม่ต้องมาเสียเวลาวางแผนหว่านล้อมข้าแบบนี้หรอก ใช่แล้วล่ะถ้าข้าจะพาตัวท่านไปมันก็ง่ายเหมือนดีดนิ้วแต่ข้าจำเป็นต้องให้ท่านตามข้าไปด้วยความสมัครใจข้าถึงจะดึงพลังของเทพอัคคีในตัวท่านออกมาใช้ได้ตกลงว่ายังไงล่ะแค่อิสรภาพของท่านคนเดียวแลกกับประชาชนทั้งอาณาจักรและชีวิตขององค์ราชาเชียวนะเจ้าหญิงหน่อยได้งั้นข้าจะไปกับท่านแล้วอย่าลืมข้อตกลงของเราแล้วกันไม่นะเอเลนเดียลูกแม่จากนั้นพ่อมดก็พาเจ้าหญิงไปที่หอคอยกลางอาณาจักรแห่งความมืดทำตัวตามสบายนะเจ้าหญิงแค่อย่าออกไปจากหอคอยก็แล้วกันอย่างน้อยก็จนกว่าจะถึงวันเกิดของท่านแล้วนะ จะไปไหนก็ไปเลยข้าไม่อยากเห็นหน้าท่านคนเห็นแก่ตัวงั้นเหรอ นี่เจ้าคิดว่าอาณาจักรที่บูชาเทพอัคคีมีแค่อาณาจักรของเจ้าเท่านั้นเหรอท่านหมายความว่ายังไงกันตั้งแต่อดีตอาณาจักรของข้าก็บูชาเทพอัคคีเพื่อให้ได้พลังจากความมืดมาใช้หล่อเลี้ยงผู้คนทั้งอาณาจักรอยู่แล้วหอคอยที่เจ้าอยู่ในตอนนี้ก็คือวิหารที่เคยใช้บูชาเทพอัคคียังไงล่ะแต่แล้ววันหนึ่งเทพอัคคีก็หายไปหรือว่าใช่แล้ววันที่ท่านเกิดยังไงล่ะเจ้าหญิงเมื่อเทพอัคคีไปอยู่ในตัวท่านอาณาจักรของข้าก็เริ่มขาดแคลนเพราะประชาชนทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นนักเวทที่ใช้พลังจากความมืดทั้งสิ้นและความมืดที่ได้จากการบูชาเทพอัคคีก็เป็นพลังงานที่ทรงพลังมากกว่าความมืดใดๆพวกข้าจะต้องทนอยู่อย่างแร้นแค้นมาเกือบ18 ปีเพราะท่านคนเดียวทีนี้ใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัวก็ข้าไม่รู้นี่แต่ทำไมท่านไม่บอกเหตุผลที่แท้จริงแต่แรกล่ะถ้าเช่นนั้นท่านพ่อของข้าก็อาจจะไม่ยอมหรอกท่านไม่สงสัยบ้างหรอว่าทำไมอาณาจักรของข้าถึงได้มีแต่นักเวทไม่มีคนธรรมดาปะปนอยู่เหมือนอาณาจักรอื่นก็เพราะอาณาจักรนี้เป็นที่รวมตัวของเหล่านักเวทที่ถูกผู้คนรังเกียจและหวาดกลัวเพราะใช้พลังจากความมืดยังไงล่ะทั้งที่มันเป็นความสามารถที่ติดตัวพวกข้ามาตั้งแต่เกิดเหมือนที่นักเวทลมต้องใช้พลังจากลมนักเวทแสงใช้พลังจากแสงพวกข้าก็แค่ใช้พลังจากความมืดแต่ก็ถูกตราหน้าว่าชั่วร้ายดังนั้นต่อให้ข้าไปขอความช่วยเหลือจากองค์ราชาของท่านดีๆพระองค์ก็คงไม่เชื่อและไม่มีวันยอมให้ท่านมายังอาณาจักรมืดแห่งนี้หรอกเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ลองจะไปรู้ได้ไงล่ะท่านลองแล้วองค์ราชาของท่านปฏิเสธท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าที่จนตรอกแล้วยังไงก็ต้องนำตัวท่านมาที่นี่ให้ได้แม้จะต้องใช้กำลังกับองค์ราชาที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้าหญิงเอาไว้คิดว่าทหารของท่านจะต้องบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่ล่ะหรือว่าที่ท่านบอกว่าข้าจำเป็นต้องตามท่านมาด้วยความสมัครใจนั่นท่านก็โกหกเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้งั้นหรอแต่การที่ท่านลักพาตัวข้ามาแบบนี้ไม่ช้าก็ต้องมีคนบุกมาชิงตัวข้าคืนคราวนี้ฝ่ายที่จะต้องเสียเลือดเนื้อก็จะเป็นประชาชนของท่านแทนไม่ใช่หรือไงข้าได้สร้างกำแพงเวทไว้รอบอาณาจักรของข้าแล้วไม่มีทางที่นักเวทหรือทหารธรรมดาจะฝ่าเข้ามาได้ง่ายๆหรอกหรืออย่างน้อยก็น่าจะยื้อเวลาได้นานพอให้ถึงวันเกิดครบอายุ18ของท่านที่ข้าจะสามารถทำพิธีแยกเทพอัคคีออกมาจากตัวของท่านได้เพราะงั้นระหว่างนี้ก็ขอให้ท่านทำตัวเป็นเด็กดีอยู่ที่หอคอยแห่งนี้ไปก่อนแล้วกันนะเจ้าหญิงจากนั้นเช้าวันต่อมาองค์ราชาก็หายจากโรคประหลาดตามที่พ่อมดมืดรับปากไว้และเมื่อได้รู้เรื่องของเจ้าหญิงพระองค์ก็รีบส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรแห่งแสงที่เป็นพันธมิตรกันทันทีและในตอนเที่ยงของวันเดียวกันนั้นเองก็เกิดเสียงระเบิดดังลั่นทางทิศเหนือของอาณาจักรมืดข้าคือเอรอยเจ้าชายแห่งอาณาจักรแสงเจ้าพ่อมดผู้ชั่วร้าย
ส่งตัวเจ้าหญิงเอเลนเดรียคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ก็ว่าใครกันที่ทำลายกำแพงเวทของข้าได้เร็วขนาดนี้เจ้าชายแห่งอาณาจักรแสงนี่เองบุกเดี่ยวมาแบบนี้คงมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเลยสินะออกมาขวางข้าตั้งแต่หน้าประตูเมืองเลยนะเจ้าพ่อมดคิดว่าเจ้าคนเดียวจะขวางข้าไว้ได้เหรอ สู้กันนอกเมืองไม่มีใครมาเกะกะแบบนี้มันสะดวกกว่าไม่ใช่หรือว่าแต่ข้าไม่นึกเลยนะว่าคนจากอาณาจักรแสงจะมาเร็วขนาดนี้เนี่ยนี่แสดงว่าพอได้รับสารก็รีบมาทันทีเลยสินะ ช่างมีน้ำใจสิเหลือเกินแต่ยายจึงไม่เคยตอบรับสารขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรของข้าเลยสักครั้งพวกข้าเพียงแค่ต้องการแบ่งผลึกแห่งแสงจากอาณาจักรของเจ้าเท่านั้นขนาดว่าข้าเป็นคนบากหน้าไปขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองกี่ครั้งต่อกี่ครั้งพวกเจ้าก็ไม่เคยใยดีคิดว่าพวกข้าจะหลงกลเจ้างั้นเหรอใครๆก็รู้ว่าอาณาจักรของเจ้ารวบรวมแต่นักเวทมืดเอาไว้เรากับจะสร้างกองทัพถ้าอาณาจักรของข้าช่วยเสริมพลังให้กับพวกเจ้าอีกกองทัพของเจ้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งและยิ่งเป็นภัยต่ออาณาจักรอื่นนะสิ พูดอย่างกับว่าพวกข้าเคยไปรุกรานอาณาจักรไหนก่อนเลยนะก็เพราะพวกเจ้ายังมีพลังไม่มากพอนะสิเลิกพูดมากแล้วคืนเจ้าหญิงมาซะเอาเถอะข้าเองก็เบื่อที่จะต้องอธิบายเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วถ้าอยากเจ็บตัวนะก็เข้ามาเลยอยากได้ซีนต่อสู้เท่ๆแบบไอ้บอยไอ้เอมั่งอ่ะเพราะงี้ไงเลยไม่อยากเล่นบทนางเอกรอแต่จะให้คนอื่นมาช่วยทั้งปีทั้งชาติเฮ้ยนั่นมันน้องจอยนี่หว่าลืมไปเลยว่างานโรงเรียนทุกปีจะมีนักเรียนหญิงจากโรงเรียนสตรีข้างๆมาดูด้วยไม่ได้การละต้องหาซีนเท่ๆให้ตัวเองบ้างแล้วจบกันสักทีนะเจ้าพ่อมดมืดน้อยเอ๊ะแดงเจ้าหญิงทำไมกันหวาบทตรงนี้เจ้าหญิงต้องวิ่งเข้าไปห้ามและอธิบายเรื่องราวให้เจ้าชายฟังไม่ใช่เหรอไงจะไปสู้กับเจ้าชายแทนล่ะเนี่ยถ้าท่านไม่คิดจะฟังเหตุผลข้าก็จะขอสู้กับท่านเองย่าเหวอลืมไปว่าใส่กระโปรงเอ๊ะปล่อยข้าได้แล้วไอ้บอยข้าจะไปเล่นบทบูต่อข้าอยากรีบถอดไอ้ชุดบ้านี่ออกแล้วทั้งร้อนทั้งคันเลิกซนจะได้ถึงฉากจบสักทีนี่มันเสียงของไอ้บอยตอนความอดทนใกล้จะหมดนี่หว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เจ้าหญิงและพ่อมดมืดรู้ใจตัวเองว่าได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันไปแล้วเจ้าหญิงจึงอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าชายเข้าใจและยอมให้พ่อมดมืดทำพิธีแยกเทพอัคคีออกจากร่างแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปตอนแรกนึกว่าจะจบไม่ลงซะแล้วดนสดได้เยี่ยมมากเลยครับคิวจริงๆก็จบไม่ต่างจากบทเดิมเท่าไหร่หรอกครับแค่เปลี่ยนบทให้เจ้าหญิงรักกับพ่อมดเฉยๆก็นะเล่นปกป้องกันไปปกป้องกันมาสักขนาดนั้นให้ลงทางอื่นคงยากอะครับว่าแต่เจ้าหญิงตัวป่วนของเราหายไปไหนแล้วล่ะชิ่งหนีความผิดไปแล้วหรือไงอ้อเห็นมีน้องผู้หญิงคนนึงมาหาบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยแดงเลยบอกให้น้องเขาไปรอที่ข้างหอประชุมก่อนแล้วรีบขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ15 นาทีต่อมาที่ข้างหอประชุมวันนี้พี่แดงเท่มากเลยนะคะเอ๊ะจริงเหรอครับ ดีใจจังเลยครับอย่าบอกนะว่าจะโดนสารภาพรักนะโธ่นี่แดงจะทิ้งพวกเราไปมีแฟนแล้วจริงๆเหรอเนี่ยคือจอยเห็นพี่แดงบนเวทีวันนี้มันเลยทำให้จอยมั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะว่าจอยชอบผู้หญิงนะคะขอโทษด้วยจริงๆนะคะที่ทำให้พี่แดงเสียเวลาก่อนหน้านี้จอยเองก็ยังไม่รู้ใจตัวเองตอนที่พี่แดงมาขอจีบจอยถึงได้ไม่ปฏิเสธอะไรแต่ตอนนี้จอยรู้ตัวแล้วล่ะค่ะว่าจอยจะรู้สึกหวั่นไหวแค่กับผู้หญิงเท่านั้นเพราะงั้นที่ผ่านมาต้องขอโทษจริงๆนะคะพี่แดง มาขอโทษพี่ทำไมกันไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ
พี่ซะอีกที่ต้องขอบคุณที่จอยมาบอกพี่ตรงๆนะขอให้จอยเจอคนที่ใช่และมีความรักที่ดีในแบบที่ต้องการนะครับคลิปนี้ยังไม่จบนะคะแต่แบรี่ขอแวบมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะหรือถ้าอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเอาล่ะไปรับชมกันต่อเลยค่ะไม่เป็นไรใช่ไหมครับแดงอาจารย์ร้องไห้ตาแดงหมดแล้วไงตอนแรกยังเห็นยิ้มได้อยู่เลยนี่ครับก็ข้าไม่อยากร้องไห้ให้น้องจอยเห็นนี่ว่าข้ารู้ว่าน้องจอยเขาเป็นคนใจดีถ้าข้าเสียใจให้เห็นน้องเขาต้องรู้สึกผิดแน่ๆเลยแต่ก็เพราะว่าเขาเป็นคนใจดีแบบนี้นี่แหละข้าถึงได้ชอบเขามากอะโธ่ร้องไห้ใหญ่เลยทีนี้ถ้าแดงยังไม่ใช่สำหรับเขาก็ปล่อยเขาไปเถอะครับคนที่จะชอบแดงในแบบที่แดงเป็นยังมีอีกเยอะนะใช่ปะชาบูกันข้าเลี้ยงเอง